สวัสดีครับผมปฏิภาณนะครับวิดีโอนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเอฟเฟกต์เฟดดิ้งนะครับผมก็นะฮะเฟดดิ้งจะมีอยู่ด้วยกัน4ตัวนะครับก็จะมีเฟดอินนะครับผมเฟดเอาท์เฟดท็อกเกิลนะครับแล้วก็แล้วก็เฟดทูนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูตัวแรกนะครับผมก็คือเฟดอินเฟดเอาท์แล้วก็ตัวที่2นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเนี่ยเขียน ID diff 1นะครับเขียน diff 1ชื่อว่า ID diff 1นะครับผมมี ID diff 1แล้วก็กำหนดสไตล์ให้มันนะครับก็คือ width 150 high 150 pixel นะครับผม background สีเขียวนะครับส่วน display เนี่ย none ก็คือจะไม่ให้มันแสดงผลออกมานะครับผมทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเขียน jQuery fade ให้มันนะครับก็คือเมื่อทำการคลิกปุ่มจะให้มันปรากฏออกมานะครับผมโอเคมาลองดูนะครับผมก็เขียนอย่างนี้นะฮะทำการเลือกปุ่มตัวนี้นะครับแล้วก็เมื่อทำการคลิกนะครับก็จะให้มันแสดง diff นะครับ id 1ก็คือ fade in นะครับผมอย่างนี้นะครับปึ๊บลองกดดูปุ๊บมาแล้วเห็นไหมครับเรียบร้อยนะครับผมทีนี้ถ้าเรากดอีกครั้งมันจะไม่หายไปเราก็ต้องมาทำการสร้างปุ่มอีกปุ่มใช่ไหมครับอย่างเช่นอีกปุ่มหนึ่งแล้วเราก็ต้องมาเสียเวลาเขียน ID ให้มันนะครับถ้าใครไม่อยากทำวิธีนี้เดี๋ยวผมทำวิธีนี้ให้ดูก่อนดีกว่าอย่างเช่น ID ตัวนี้เป็น fade in fi นะครับผมเดี๋ยวผมจะก๊อปมาเลยแล้วกันตัวนี้ก็จะเป็น fade out fo นะครับนะครับผมทีนี้ผมก็ต้องมาก๊อปตัวนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็น fi นะครับ fo นะครับผมนี่ก็จะเปลี่ยนเป็น fade out นะครับผมปึ๊บผมลองกดดูชึบชึบเห็นไหมครับแต่คือขั้นตอนนี้อาจจะเสียเวลาเขียนโค้ดเยอะนะครับเราก็จะใช้เป็นตัว fade toggle แทนนะครับผมอันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น fade toggleตรงนี้เราแค่เปลี่ยนเป็น fade toggle อย่างนี้นะครับลองกดดูเดี๋ยวนะครับก็เป็น fade toggle เดี๋ยวนะตรงนี้นะครับเราก็เป็นบัตทอนธรรมดากดดูเห็นไหมครับก็ได้เหมือนกันนะครับผมทีนี้นะครับมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวสุดท้ายนะครับก็คือ fade to นั่นเองนะครับ fade to นะครับsyntax มันก็คือจะเป็น selector นะครับผม selector ตามด้วย method นะครับผม method fade to แล้วก็ข้างในจะเป็น speed opacity นะครับก็คือค่าความโปร่งใส opacity แล้วก็เป็น callback function นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ syntax เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนสร้างเดี๋ยวผมจะคัดลอกเปลี่ยนเป็น ID div 2 div 3ส่วนสีก็เป็น purple ตัวนี้อาจจะเป็น orange นะครับก็เหมือนกันเลยนะครับความกว้างความสูงเหมือนกันนะครับผมทีนี้ก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะฮะผมจะ copy ตัวนี้มาตรงนี้ div 1ใช่ไหมครับก็ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น fade 2เนาะตรงนี้เราจะทำให้มันสโลว์นะครับแล้วก็ค่า opacity มันก็ตัวแรกอย่างเช่น 0.15 นะครับให้มันใสๆประมาณนี้เดี๋ยวผมจะก๊อปตัวต่อไปก็เป็น div 2 div 3อย่างนี้นะครับก็จะให้มันสว่างประมาณนี้นะครับผมลองดูครับปึ๊บเดี๋ยวนะครับอันนี้มันเป็นเราลืมสร้าง div นะครับก็สร้างดิฟลองกดดูมาแล้วเห็นไหมครับก็อันนี้จะเป็นอย่างบอกอย่างที่บอกนะครับ syntax ก็จะมี selector นะครับแล้วก็ method แล้วก็ตามด้วย speed แล้วก็ opacity นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมโอเคครับสำหรับเรื่อง fade นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับส่วนวิดีโอต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เรื่อง jQuery effect sliding นะครับผมโอเคเดี๋ยวรอติดตามชมวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมสวัสดีครับ